หากจะพูดถึงวง K-POP ที่มีสมาชิก3คนก็อาจจะมีหลายวงหลายยูนิตที่ทุกคนนั้นนึกถึงเช่น Co-ed Group รุ่นเก่าอย่าง Triple H SAC3 และ Coyote วงบอยกรุ๊ปเช่น KRY จาก Super Junior บูซอกซุน Seventeen T Racha จาก Stray Kids CBX จาก EXO และ NCT โดแจจองเป็นต้นโดยจำนวนสมาชิกของวง K-POP ทั้งหมดนั้นแตกต่างกันไปในแต่ละวงกลุ่ม K-POP ส่วนใหญ่นั้นประกอบไปด้วยสมาชิกตั้งแต่ 2-10 คนไม่ว่าจะเป็นวงดูโอไปจนถึง NCT Triple S และ LOONA ซึ่งเป็นกลุ่มวงโปรเจกต์ที่ใหญ่มีหลายยูนิตอันยองสวัสดีครับทุกคนในส่วนของคลิปวันนี้เราจะมาพูดถึง10วง Girl Group K-POP Trio ที่มีสมาชิก3คนจะมีวงไหนบ้างนั้นไปดูกันเลยเริ่มจาก SES วง Girl Group ของ SM Entertainment Girl Group ระดับตำนานของเกาหลีที่เป็นส่วนหนึ่งของ K-POP ในยุค First Generation ประกอบไปด้วยสมาชิก3คนคือบาดายูจีนและชูพวกเธอนั้นเดบิวต์วันที่ 28 พฤศจิกายน ปี 1997 ผ่านอัลบั้ม I'm Your Girl SES ได้สร้างชื่อในยุค Y2K และได้ปล่อยผลงานดังๆเช่น Love Dreams Come True และ Just in Love เป็นต้นโดยในปี 2002 SES ก็ได้ยุบวงอย่างเป็นทางการก่อนที่ทั้ง3สาวจะกลับมารวมตัว reunion อีกครั้งหนึ่งในปี 2016 ในฐานะส่วนหนึ่งของโครงการฉลองครบรอบ 20 ปีและได้ปล่อยเพลง Love Story ผ่านทาง SM Station ตามด้วยการปล่อยอัลบั้มใหม่ของ SES ในชื่อ Remember และจะมีซิงเกิลหลัก2เพลงคือ Remember และ Paradiseในปัจจุบันทั้ง3คนนั้นต่างแต่งงานมีลูกกันหมดแล้วคนที่เป็นแฟนเพลงของพวกเธอนั้นปัจจุบันอาจจะเป็นติ่งรุ่นลุงรุ่นป้ากันหมดแล้วแม้ว่า SES จะไม่รวมตัวแอคทีฟมีผลงานเพลงร่วมกันแล้วแต่สมาชิกในวงอย่างบาดาและยูจีนก็ยังคงมีผลงานให้เราได้เห็นอยู่บ้างวงต่อมา Orange Caramel ซับยูนิตวงแรกของ Girl Group After School จากค่าย Pledis Entertainment ประกอบไปด้วยสมาชิก3คนคือนานะเรนาและลิซซี่พวกเธอเดบิวต์วันที่ 16 มิถุนายน 2010 โดยการปล่อยซิงเกิล Magic Girl และได้ปล่อยมินิอัลบั้มเดบิวต์ชื่อ The First Mini Album Orange Caramel ได้ปล่อยผลงานเพลงสุดฮิตติดหูทั้งน่ารักและเซ็กซี่ไม่ว่าจะเป็นซิงเกิลใน One Asia Project Bangkok City และ Shanghai Romance และเพลงดังอื่นๆเช่นอาอิงนอกจากนี้ Orange Caramel ยังได้เดบิวต์ที่ญี่ปุ่นอีกด้วยโดยนับตั้งแต่ในปี 2015 การโปรโมทของทั้ง After School และ Orange Caramel เริ่มน้อยลงโดยสมาชิกวงก็เน้นที่กิจกรรมเดี่ยวมากขึ้นเรนาเริ่มต้นโซโล่เดี่ยวในขณะที่ลิซซี่และนานะได้มุ่งไปที่การแสดงมากกว่าพวกเธอปรากฏตัวในคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายของ Orange Caramel วันที่ 15 เมษายน 2016 ที่ SBS Count to Show Legend Concert ซึ่งจัดขึ้นที่ Olympic Hall โดยมีการสัมภาษณ์ในคอนเสิร์ตเปิดเผยว่าพวกเธอกำลังเตรียมตัวผลงานเพลงอยู่ก่อนที่วันที่ 1 พฤษภาคม 2018 Pledis ก็ประกาศว่าลิซซี่จบการศึกษาจาก After School เนื่องจากหมดสัญญาแต่อย่างไรก็ตามพวกเธอได้ชี้แจงในภายหลังว่ายังไม่ได้ออกจากวง Orange Caramel และหากมีโอกาสเกิดขึ้นในอนาคตนี้ยูนิตนี้จะยังคงปล่อยเพลงด้วยกัน
โดยสมาชิก3คนเดิมก่อนที่วันที่ 27 ธันวาคม 2019 เรนาจะออกจากวง After School และ Pledis ถัดมาวันที่ 8 ธันวาคม 2021 นานะตัดสินใจต่อสัญญากับทางค่าย Pledis ต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 2 เอาเป็นว่าแม้ว่าเรนาและลิซซี่จะไม่ได้อยู่กับค่าย Pledis แล้วแต่พวกเธอนั้นยังคงเป็นสมาชิกของ Orange Caramel ซึ่งเราอาจจะได้เห็นพวกเธอกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งในสักวันวงต่อมาแทที่ซอซับยูนิตแรกของ Girl Group Girls Generation จากค่าย SM Entertainment ประกอบไปด้วยสมาชิก Girl Generation 3 คนคือแทยอน ทิฟฟานี่ และซอฮยอนโดยชื่อวงมีที่มาจากชื่อของสมาชิกวงรวมกันเป็น TTS หรือแทที่ซอ Girl Generation แทที่ซอได้ถือกำเนิดในช่วงปี 2012 หลังจากที่วง Girl Generation ได้หยุดพักกิจกรรมวงไปสักพักหนึ่งเนื่องจากสมาชิกส่วนใหญ่นั้นมุ่งเน้นไปที่กิจกรรมเดี่ยวมากขึ้นโดยสมาชิกวงอย่างแทยอน ทิฟฟานี่ และซอฮยอนอยากที่จะปล่อยผลงานเพลงต่อไปและเนื่องด้วยสมาชิกทั้ง 3 เป็นพิธีกรรายการเพลงประจำสัปดาห์โชว์มิวสิคอลณขณะนั้นจึงไม่ยากเลยที่จะรวมตัวกันแทที่ซอเดบิวต์ด้วยการปล่อยมินิอัลบั้มแรก Twinkle วันที่ 30 เมษายน 2012ซึ่งอัลบั้มนี้ก็สามารถครองอันดับที่ 1 ในชาร์ต Billboard World Album ณขณะนั้นโดยขึ้นถึงชาร์ตสูงสุดใน Billboard 200 ในอันดับที่ 126 แทที่ซอยังได้กลายเป็นวงยูนิตวงแรกที่ได้รับ Triple Crown ในรายการเพลงของเกาหลีใต้โดยครองอันดับที่ 1 เป็นเวลาถึง 3 สัปดาห์ติดต่อกันก่อนที่พวกเธอนั้นจะคัมแบ็กอีกครั้งในเดือนกันยายน 2014 ผ่านมินิอัลบั้มชุดที่ 2 Hollerอัลบั้มนี้นั้นเปิดตัวอันดับที่ 1 ในการออนอัลบั้มชาร์ตของเกาหลีใต้และ Billboard World Album Chart ซึ่งจากความสำเร็จนี้แทที่ซอได้กลายเป็นศิลปินเกาหลีกลุ่มที่ 3 และศิลปินหญิงวงแรกที่สามารถทำยอดมากกว่า 1 อัลบั้มในอันดับที่ 1 ผ่านชาร์ต Billboard World Albums ก่อนที่ในเดือนธันวาคม 2015 แทที่ซอได้ปล่อยมินิอัลบั้มชุดที่ 3 ซึ่งเป็นอัลบั้มพิเศษสำหรับคริสต์มาสในชื่อ Dear Santaโดยแทที่ซอยังได้บริจาคผลกำไรส่วนหนึ่งจากการขายอัลบั้มให้กับองค์กรการกุศลที่มีชื่อว่า Smile for You แคมเปญที่จัดขึ้นระหว่าง SM และ UNICEF เพื่อเป็นการช่วยเหลือการศึกษาด้านดนตรีสำหรับเด็กในเอเชียแทที่ซอมีผลงานเพลงเพียง 3 อัลบั้มและสิ้นสุดการโปรโมทตั้งแต่ปี 2015 ซึ่งทั้ง 3 คนนั้นก็ต่างแยกย้ายกันไปอยู่คนละสังกัดและเริ่มต้นทำกิจกรรมเดี่ยวเป็นหลักทิฟฟานี่ได้ไปเดบิวต์เดี่ยวที่อเมริกาส่วนซอฮยอนน้องเล็กก็เริ่มโฟกัสที่ผลงานด้านการแสดงมากขึ้นส่วนพี่ใหญ่อย่างแทยอนยังคงอยู่กับค่าย SM และได้ปล่อยผลงานเพลงเดี่ยวอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนี้การรวมตัวอีกครั้งหนึ่งของยูนิตแทที่ซอนั้นอาจจะยากมากกว่าการคัมแบ็กของวง Girls Generation อีกแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสรอติดตามกันต่อไปวงต่อมา Ladies Code เกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีใต้ของค่าย Polaris Entertainment ที่เดบิวต์ในปี 2013 ประกอบไปด้วยหัวหน้าวง Ashley และสมาชิกวง ริเซ อึนบี โซจอง และจูนี่ก่อนที่วันที่ 3 กันยายน ปี 2014 ได้เกิดเหตุไม่คาดฝันกับข่าวช็อกที่สร้างความสะเทือนใจให้กับวงการบันเทิงเกาหลีใต้จากอุบัติเหตุรถชนซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตคือสมาชิกวง 2 คนอย่างอึนบีและริเซภายหลังการเสียชีวิตของอึนบีและริเซตัววง Ladies Code กลับมาประสบความสำเร็จอย่างมากในชาร์ตเพลงเนื่องจากแฟนๆได้เริ่มโพสต์ข้อความในคอมมูนิตี้ออนไลน์และโซเชียลที่ได้ซัพพอร์ตให้ผู้คนไปฟังเพลง I'm Fine Thank You จากมินิอัลบั้มชุดที่ 2 Pretty Pretty เพื่อเป็นการเติมเต็มความฝันของอึนบีในการขึ้นสู่อันดับ 1 ในชาร์ตเพลงซึ่งในที่สุดแล้วเพลงนี้ก็สามารถติดอันดับที่ 1 ในชาร์ตเพลง Real Time หลายรายการไม่ว่าจะเป็น Melon Bucks Genie และสามารถครองอันดับ 3 ในคาออนซิงเกิลชาร์ตได้ทำให้เป็นซิงเกิลที่มีชาร์ตสูงสุดการแสดงครั้งสุดท้ายของวงที่มีสมาชิกครบ 5 คนออกอากาศทางช่อง KBS ในวันที่ 15 กันยายน 2014 และจบลงด้วยการไว้อาลัยให้กับอึนบีและริเซโดยในวันเดียวกันนั้น Polaris Entertainment ได้เผยแพร่มิวสิกวิดีโอ I'm Fine Thank You โดยได้ใช้ภาพเบื้องหลังของวงเพื่อเป็นเกียรติให้กับอึนบีและริเซก่อนที่ทางวง Ladies Code จะได้จัดคอนเสิร์ตล้ำลึก I'm Fine Thank You Risay and Unbi Memorial Concert ในวันที่ 22 สิงหาคม 2015 ที่ชินากาวะ Stella Ball ในโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเพื่อเป็นเกียรติแก่ความฝันของริเซที่อยากให้วง Ladies Code มาเล่นในประเทศบ้านเกิดของเธอ
อีกทั้งยังมีการแสดงเพลง I'll Smile Even If It Hurts โดยสมาชิกที่เหลืออย่างแอชลีย์ โซจอง และจูนี่ซึ่งโซจองได้มีส่วนร่วมในการแต่งเพลงและโปรดิวซ์เพลงนี้เองสมาชิกวง Ladies Code ได้ปล่อยเพลง I'll Smile Even If It Hurts ในรูปแบบดิจิตอลซิงเกิลในวันที่ 7 กันยายน 2015 ซึ่งเป็นวันครบรอบปีแรกของการเสียชีวิตของริสเซย์อีกด้วยก่อนที่ Ladies Code จะได้คัมแบ็กในรูปแบบทริโอในเดือนกุมภาพันธ์ 2016 ผ่านอัลบั้มที่มีชื่อว่า My Story พร้อมกับเพลงไตเติ้ล Galaxy ตามด้วยเดือนตุลาคมได้ปล่อยอัลบั้มเดี่ยว Stranger นำมาโดยเพลงไตเติ้ล The Rain ก่อนที่วงจะได้คัมแบ็กในรอบ 2 ปีวันที่ 12 ธันวาคม 2018 ผ่านซิงเกิล Christmas The Last Holiday และเดือนพฤษภาคม 2019 Ladies Code ก็ได้ปล่อยซิงเกิลชื่อว่า Feedback คัมแบ็กครั้งล่าสุดของ Lady Code ก็คือวันที่ 10 ตุลาคม 2019 ด้วยการปล่อยอัลบั้มชุดที่ 4 Code 3 Set Me Free ซึ่งเป็นอัลบั้มที่ 3 จากซีรีส์ Code โดยอัลบั้มนี้ได้ปล่อยออกมาหลังจาก Code 2 Pretty Pretty ถึง 6 ปีโดยเพลงไตเติ้ลคือ Set Me Freeวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2020 Ladies Code ได้ออกจากค่าย Polaris Entertainment ภายหลังจากหมดสัญญากับต้นสังกัดซึ่งขณะนี้ทางวงกำลังอยู่ในช่วงพักงานอย่างไม่มีกำหนดโดยสมาชิกในวงก็กำลังทำงานเดี่ยวกันอยู่ต้องบอกเลยว่าวง Ladies Code นี้พวกเธอถือว่าเป็นอีกหนึ่งวงที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งมากๆการจะกลับมาสร้างผลงานต่อหลังจากมีแผลกายและแผลใจจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆวงต่อมา AOA Cream วงซับยูนิตย่อยของเกิร์ลกรุ๊ปAOA จากค่าย FNC Entertainment ในปี 2016 ซึ่งประกอบด้วยสมาชิก AOA 3 คนคือยูนาเฮียจองและชานมีโดยในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ค่าย FNC ได้เริ่มปล่อยทีเซอร์ของสมาชิกทั้ง 3 คนซึ่ง AOA Cream ก็ได้มีการโปรโมทผ่านแมกกาซีน Cosmopolitan ก่อนที่ AOA Cream จะได้เดบิวต์ผ่านซิงเกิลเพลง I'm Jelly Baby ในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2016ซึ่งซิงเกิลนี้ขึ้นอันดับที่ 26 ในชาร์ตกาออนของเกาหลีใต้ยูนิตนี้นั้นไม่มีผลงานเพลงต่อเนื่องมากนักก่อนที่ในช่วงปลายปี 2019 AOA Cream จะได้แสดงซิงเกิล I'm Jelly Baby ผ่านรายการ Queendom ซีซั่น 1 และวันที่ 1 มกราคม 2020 ค่าย FNC ได้ประกาศว่าสัญญาของยูนาได้หมดลงและเธอออกจากบริษัทไปโดยหลังจากออกจากวงยูนาได้อัปเดตผ่านโซเชียลมีเดียของเธอว่าเธอผ่านตัวเป็นครูสอนโยคะและใช้ชีวิตใหม่นอกวงการบันเทิงตามด้วยเฮเยจองออกจากค่าย FNC และในปี 2023 นี้เธอได้เซ็นสัญญากับต้นสังกัดใหม่อย่าง TH Company ปัจจุบันวง AOA เหลือเพียงแต่ชานมีที่ยังอยู่กับค่าย FNC และเธอกลับไปใช้ชื่อจริงว่าโดฮวาซึ่งในปี 2023 นี้เธอแข่งขันในรายการ Survival Girls Reverse และอีกหนึ่งรายการคือ Queendom Puzzle เอาเป็นว่ายูนิตนี้คงเป็นไปได้ยากที่จะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งและได้ปล่อยผลงานเพลงแน่ๆแล้ววงต่อมากูกูดันเซมินาซับยูนิตยังเป็นทางการวงที่ 2 ของเกิร์ลกรุ๊ปกูกูดันจากค่าย Jellyfish Entertainment ประกอบไปด้วยสมาชิกกูกูดัน 3 คนคือคิมเซจองคิมนายองและคังมินาพวกเธอได้ใช้ชื่อเซมินาซึ่งมาจากชื่อพยางค์แรกของทั้ง 3 คนโดยในปี 2016 พวกเธอทั้ง 3 ปรากฏตัวครั้งแรกในฐานะเด็กฝึกของ Jellyfish ผ่านรายการ Survival ของ Mnet Produce 101 พร้อมกับการแสดงเพลง Something New โดยนิกกี้ยานอฟสกี้คิมเซจองและคังมินาถือว่าประสบความสำเร็จในรายการนี้หลังจากได้เดบิวต์กับ IOI พร้อมกับได้เดบิวต์กับกูกูดันในปีเดียวกันก่อนที่วันที่ 10 กรกฎาคม 2018 พวกเธอได้ปล่อยซิงเกิลอัลบั้มซึ่งมี 3 เพลงนำไปเพลงไตเติ้ลเซมินาแม้ว่าเซจองและบีนานั้นจะเป็นเมมเบอร์ตัวท็อปของวงมีผลงานเดี่ยวมากมายแต่ด้วยกระแสและการโปรโมทที่ไม่ดีของตัววงกูกูดันและค่าย Jellyfish ได้ส่งให้ยูนิตเซมินาไม่มีการคัมแบ็กอีกเลยซึ่งวันที่ 31 ธันวาคม 2020 ภายหลังการยุบวงของกูกูดันยูนิตนี้นั้นก็ถูกยุบไปโดยปริยายวันที่ 3 มกราคม 2022 คิมนายองเซ
สัญญาทางค่าย Goodman Story Entertainment ซึ่งเธอได้เริ่มโปรโมทในฐานะนักแสดงและวันที่ 28 มิถุนายน 2023 ที่ผ่านมานี่เองได้มีการประกาศว่าคังมินาได้ออกจากค่าย Jellyfish หลังจากที่หมดสัญญาซึ่งต่อมาเธอเซ็นสัญญาทางค่าย Story J โดยยูนิตนี้ก็เหลือเพียงแค่คิมเซจองที่ยังคงอยู่กับค่าย Jellyfish ต่อไปวงต่อมา Odd Eye Circle เกิร์ลกรุ๊ปที่มีสมาชิก 3 คนจากลูน่าประกอบไปด้วยคิมลิฟจินโซและชเวลีเดิมทีทั้ง 3 คนนั้นเป็นซับยูนิตวงที่ 2 ของลูน่าผ่านโปรเจกต์ก่อนการเดบิวต์ Girl of the Month โดยวันที่ 23 พฤษภาคม 2017 คิมลิฟสมาชิกคนแรกของ Odd Eye Circle และเป็นลีดเดอร์ของยูนิตได้เดบิวต์ด้วยการปล่อยซิงเกิลอัลบั้มคิมลิฟผ่านเพลงไตเติ้ล Eclipseตามด้วยสมาชิกคนต่อมาคือจินโซซึ่งก่อนหน้านี้เคยถูกปรากฏตัวใน MV เพลงของวีวีจินโซได้เปิดตัวในฐานะสมาชิกคนที่ 7 ของลูน่าในวันที่ 26 มิถุนายน 2017 เธอได้เดบิวต์ด้วยซิงเกิลอัลบั้มจินโซโดยเพลงไตเติ้ลคือ Singing in the Rain ตามด้วยการเปิดเผยสมาชิกคนสุดท้ายของ Odd Eye Circle และเป็นมักเน่น้องเล็กของยูนิตนี้ชเวรีเธอได้เดบิวต์ด้วยซิงเกิลอัลบั้มชเวรีโดยเพลงไตเติ้ล Love Cherry Motion ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2017 ต่อมาทั้ง 3 คนในนามยูนิต Odd Eye Circle ก็ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการวันที่ 21 กันยายน 2017 โดยการปล่อยมินิอัลบั้ม Mix and Match พร้อมกันได้ปล่อย MV เพลงไตเติ้ล Girl Frontตามด้วยวันที่ 23 กันยายนหนึ่งในเพลง Odd Eye Circle จาก Mix and Match เวอร์ชันภาษาอังกฤษ Lunatic ก็ได้รับการปล่อยพร้อมกับ MV ก่อนที่วันที่ 31 ตุลาคมได้มีการปล่อยอัลบั้ม Reissue ของ Mix and Match ในชื่อ Max and Match โดยมีการเพิ่ม 2 แทร็กและเพลงไตเติ้ลใหม่คือ Sweet Crazy Love พร้อมกับการปล่อย MV ด้วยดนตรีของ Odd Eye Circle แสดงให้เห็นถึงความรักแรงดึงดูดโดยเหล่าเมมเบอร์จะแสดงให้เห็นความเป็นคนขี้เล่นและเย้ายวนทั้ง 3 คนนั้นมาในคอนเซปต์ที่เชื่อว่ามีพลังพิเศษคิมลิฟมีพลังแห่งการเดินทางข้ามเวลาด้วยความเร็วจินโซสามารถเดินทางวับไปที่ไหนก็ได้และชเวรีมีพลังในการเชื่อมโยงไปยังกระจกสะท้อนเพื่อเดินทางข้ามผ่านไปยังจักรวาลในโลกของเมมเบอร์คนอื่นในปี 2022 Odd Eye Circle Plus ซึ่งได้บวกฮีจินเข้ามาอีก 1 คนพวกเธอได้รวมตัวอีกครั้งหนึ่งผ่านซิงเกิลเพลง Sick Love ซึ่งเป็นเพลง Ending Theme ของละครญี่ปุ่นเรื่อง What Six Survivors Told และรวมอยู่ในแทร็กที่ 2 ของซิงเกิลอัลบั้ม Luminous ก่อนที่ต่อมาเดือนมกราคม 2023 มีการประกาศว่าสมาชิกวง Odd Eye Circle ชนะคดีความกับค่ายเพลงเดิมอย่าง Blockberry Creative และยุติสัญญาหลังจากนั้นไม่นานเดือนมีนาคมมีการเปิดเผยว่าพวกเธอเซ็นสัญญาทางค่าย Mod House ร่วมกับเพื่อนร่วมวงลูน่าอย่างฮีจินซึ่งหัวหน้าวงลูน่าอย่างฮาซึก็เซ็นสัญญาร่วมกับค่ายนี้ตามมาอีก 1 คนทั้ง 5 คนนั้นเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ที่ลงตัวกับสู่จุดเริ่มต้นใหม่โดยตั้งชื่อตัวเองไว้ว่า Artemis หรือ Artemis Strategy ในโปรเจกต์แรกของพวกเธอคือการรีบูต Odd Eye Circle และล่าสุดวันที่ 12 กรกฎาคม 2023 Odd Eye Circle ได้คัมแบ็กทำกิจกรรมอีกครั้งหนึ่งในฐานะวง Trio ผ่านการปล่อยมินิอัลบั้ม Version Up ซึ่งนำไปเพลงไตเติ้ล Air Force One วงต่อมา Oh My Girl บันฮันน่า Oh My Girl ได้เปิดตัวซับยูนิตในชื่อ Oh My Girl บันฮันน่าซึ่งประกอบไปด้วยฮโยจองยูบินหรือบินนี่และอารินโดยพวกเธอได้ปล่อยอัลบั้ม Pop Up Banana Allergy Monkey ซึ่งนำมาเพลงไตเติ้ลในชื่อเดียวกันโดยได้โปรโมทเพลงนี้ในรายการเพลงในขณะเดียวกันสมาชิกที่เหลืออย่างมีมี่ยูอาซึงฮีและจีโฮก็ได้มีส่วนร่วมใน MV และขึ้นแสดงในรายการเพลงด้วยนอกจากความน่ารักของยูนิตลิงแพ็กด้วยแล้วเพลงนี้ยังเป็นเพลงที่ติดหูเด็กๆซึ่งสามารถร้องและเต้นตามได้ด้วยโดยทางวงนั้นได้มีการจัดแข่งเต้น Wonder K Dance Cover Contest อีกด้วยก่อนที่ในเดือนมิถุนายน 2018 Oh My Girl
ได้เซ็นสัญญาทางค่าย Ariola Japan ค่ายเพลงในเครือ Sony Music Japan และต่อมา Oh My Girl Banana ก็ได้เดบิวต์ที่ญี่ปุ่นผ่านการปล่อยมินิอัลบั้มญี่ปุ่นชุดแรก Banana กับ Taberenai Saru ในวันที่ 29 สิงหาคม ปี 2018 พร้อมกับได้ปล่อย MV เพลงเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นของ Banana Allergy Monkeyในปีเดียวกันนั้น Oh My Girl Banana ก็ได้มีผลงานเพลงประกอบซีรีส์ Clean with Passion for Now ในเพลง Sweetheart ช่วงปลายปี 2020 ยูนิต Oh My Girl Banana ก็ได้มีเพลงพิเศษส่งท้ายปีในช่วงเทศกาลคริสต์มาสซึ่งเป็นเพลงที่ร่วมโปรโมทกับการ์ตูนโปโรโรในเพลง Snowballก่อนที่ในปี 2022 Oh My Girl Banana จะได้ปล่อยซิงเกิลที่ 3 Love Is ของ Rebirth Project Summer Vacation Special ซึ่ง Love Is เป็นเพลงรีเมคจากเพลงไตเติ้ลของอัลบั้มแรกจากกลุ่มนักร้องชาย Color Paper ในปี 1993 และล่าสุดในปี 2023 วันที่ 22 เมษายน วง Oh My Girl กับสมาชิกที่เหลือ 6 คนได้ปล่อยซิงเกิลพิเศษ Miracle เป็นการฉลองครบรอบ 8 ปี และล่าสุดวันที่ 24 กรกฎาคม Oh My Girl ได้คัมแบ็กในรอบปีกว่าผ่านมินิอัลบั้มชุดที่ 9 Golden Hourglass ประกอบไปด้วยเพลง 6 เพลงนำเพลงไตเติ้ล Summer Comes สำหรับยูนิตนี้สมาชิกทั้ง 3 คนนั้นยังคงอยู่กับ WM Entertainment ซึ่งก็ยังมีความเป็นไปได้ว่ายูนิต Oh My Girl Banana จะยังได้ปล่อยผลงานเพลงสุดน่ารักออกมาต่อไปอย่างแน่นอนวงต่อมา BBG วง Trio Girl Group ประกอบไปด้วยสมาชิกวง G-Friend 3 คนคืออึนฮาชินบีและออมจีโดยหลังจากที่พวกเธอทั้ง 3 คนออกจากค่าย Source Music พวกเธอเซ็นสัญญากับทางค่าย BPM Entertainment หรือ Big Planet Made โดยชื่อวง BBG เป็นการผสมคำจาก Vivid Days ซึ่ง Vivid หมายถึงความชัดเจนเข้มข้นและ Days หมายถึงวันซึ่งมีความหมายว่าการเป็นศิลปินที่แสดงสีสันของตัวเองอย่างภาคภูมิใจไปทั่วโลกนอกจากนี้การออกเสียงภาษาเกาหลีคือ BBG ซึ่งหมายถึงชื่อของสมาชิก 3 คนได้แก่อึนฮาหรือชื่อจริงจองอึนบีชินบีหรือชื่อจริงฮวางอึนบีและออมจีโดยใช้ชื่อแฟนดอมว่านาบีพ้องเสียงกับคำว่านาบีที่แปลว่าผีเสื้อโดยผสมคำว่านาที่แปลว่าฉันในภาษาเกาหลีและคำว่าบีจากพยางค์แรกจากชื่อวง BBG มีความหมายว่าแฟนคลับและ BBG จะโบยบินขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างสวยงามราวกับผีเสื้อโดยวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2022 BBG เดบิวต์อย่างเป็นทางการด้วยการปล่อยมินิอัลบั้มแรก Beam of Prism ซึ่งประกอบด้วยเพลง 7 เพลงนำเพลงไตเติ้ล Bop Bop เพลง Bop Bop นั้นใช้เวลาแค่ 7 วันก็สามารถคว้าถ้วยรางวัลจากรายการโชว์แชมเปี้ยนก่อนจะคว้าอีก1ถ้วยจาก M Countdown ต่อมา BBG เขาร่วมแข่งขันในรายการ Queendom ซีซั่น 2 ซึ่งสุดท้ายนั้นสามารถจบอันดับที่ 3 ในรายการนี้ได้วันที่ 6 กรกฎาคม 2022 BBG ก็ได้คัมแบ็กครั้งแรกด้วยการปล่อยมินิอัลบั้ม Summer Vibe นำเพลงไตเติ้ล Love It ตามด้วยซิงเกิล Rum Pum Pum ดิจิตอลซิงเกิลแรกของ BBG ซึ่งเป็นโปรเจกต์ของ Universe Music และผลงานล่าสุดวันที่ 31 มกราคม 2023 BBG ได้คัมแบ็กด้วยการปล่อยมินิอัลบั้มชุดที่ 3 Various ซึ่งนำเพลงไตเติ้ล Pull Up สำหรับด้อม Buddy หรือด้อมนาบีก็คอยเอาใจช่วยและซัพพอร์ตผลงานทั้ง 3 สาว BBG กันต่อไปด้วยนะครับวงสุดท้ายมิซาโมะหรือที่ทุกคนเรียกกันว่า J Trinity Japan Lines และ J Line ประกอบด้วยสมาชิกชาวญี่ปุ่น 3 คนจาก TWICE ได้แก่ 3 สาวจากเมืองใหญ่ของภูมิภาคคันไซในญี่ปุ่นซานะจากโอซาก้าโมโมะจากเกียวโตและมินะจากโกเบมิซาโมะนั้นมีแผนการจะเดบิวต์ตั้งแต่ต้นปี 2023 โดยก่อนการเดบิวต์ทั้ง 3 คนได้ปล่อยเพลงประกอบละครญี่ปุ่นเรื่องไลอาซันโคโดโมโนะโคโคโรชินเรียวโชในเพลงที่มีชื่อว่าบูเคทั้ง 3 คนได้ขึ้นปกนิตยสาร Vogue Japan ฉบับเดือนมีนาคม 2023 ด้วยต่อมาวันที่ 16 มิถุนายนมิซาโมะก็ได้ปล่อยซิงเกิล Marshmallow ซึ่งเป็นซิงเกิลพรีลิสก่อนการเปิดอัลบั้ม
ก่อนที่ล่าสุดวันที่ 26 กรกฎาคม 2023 มิซาโมะก็ได้ปล่อยมินิอัลบั้มชุดแรก Masterpiece ประกอบไปด้วยเพลง 7 เพลงนำเพลงไตเติ้ล Do Not Touch แม้ผลงานการเดบิวต์ยูนิตมิซาโมะจะเป็นเพลงญี่ปุ่น J-POP แต่โอติงการันตีได้เลยว่าทั้ง 3 คนก็ยังเป็นตัวแม่ตัวท็อปตัวตึงในวงการเพลง K-POP เกาหลีต่อไปอีกนานอย่างแน่นอนเป็นไงบ้างครับกับ 10 วงเกิร์ลกรุ๊ป K-POP Trio ที่มีสมาชิก 3 คนอาจจะมีบางวงที่ไม่ได้ถูกพูดถึงเช่นวง Limelight ที่เพิ่งเดบิวต์ไปเมื่อช่วงต้นปี 2023 ที่ผ่านมาหรือไม่ว่าจะเป็นวงป๊อปของไทยเช่น Unit มิมิกุโมะของ BNK48 และวง Pixie เจ้าของเพลงดังอย่างเกินต้านเป็นต้นนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เรารวบรวมมาหากมีข้อมูลผิดพลาดกันใดขออภัยด้วยนะครับใครอยากเสริมเพิ่มเติมวงอะไรอีกคอมเมนต์บอกเรากันได้สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราโอติกด้วยนะครับอันยอง